สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปิดโปงความจริงวันนี้เราจะพาไปดูสารคดีจากสถานีโทรทัศน์ KBS ของเกาหลีใต้ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางหลังตีแผ่เรื่องราวสุดสะเทือนใจในตอนกัมพูชาชาวเกาหลีที่หายตัวไปซึ่งเปิดเผยว่ามีคนเกาหลีกว่าหลายร้อยรายหายตัวลึกลับในกัมพูชาโดยหลายกรณีเชื่อมโยงกับขบวนการค้ามนุษย์และแรงงานออนไลน์ผิดกฎหมายในสารคดีมีการสัมภาษณ์ครอบครัวผู้สูญหายที่ยังคงรอคอยคำตอบบางรายเดินทางไปค้นหาด้วยตัวเองแต่กลับไม่ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นขณะที่ KBS ตั้งคำถามถึงความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและแรงงานต่างชาติในประเทศนี้ว่าทำไมจึงกลายเป็นหนึ่งในพื้นที่อันตรายที่สุดของโลกสำหรับชาวเกาหลีนี่คืออีกมุมหนึ่งของความจริงที่สะท้อนให้เห็นถึงด้านมืดของอาชญากรรมข้ามชาติในกัมพูชาและเสียงร้องจากผู้คนที่ยังคงรอการช่วยเหลือจากโลกภายนอก실제로연기가나고있더라고요너를죽여서저기서화장을해버리겠다라고얘기를하더라고요 어느 날 이제 메일 한 통이 왔는데 그 메일 제목이 리딩방 업체에 잠입해 있으니 도와달라 이런 제목의 메일이었습니다. 제보자가 그 캄보디아에서 이런 리딩방 사기를 벌이는 조직이 있다는 이런 이야기를 듣고 잠입을 해보겠다. 의원님 잘 지내셨어요? 그때 제보자가 USB 한 개를 건넸는데요. 피해자 이름과 전화번호, 피해 금액이 정리된 파일이 있었는데 그 중국어로 된 리딩방 사기에 쓰이는 대본들과 내부 자료가 통째로 들어 있었습니다. 캄보디아에 있는 젊은 한국인들이 한국인을 갈취하는 악랄한 사기 수법이었는데 마지막에는 나쁜 놈들 되는 게 보이니까 끝까지 끊어놓는 게 맞다고 그냥 판단을 해. 없어도 돈 나와 빌려오고 내일부터는 빡세게 한번 해봐.